หน้ามันแผลบเลย วันที่ 5 นี้นะครับผมเป็นวันแรกที่มีนายจ้างมาเลือกในไตรมาส 3นะครับผมทีมอาจารย์สาขาโซวอนชลบุรีนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับมีนายจ้างมาเลือกนะครับอ้อแนน ขอให้ทุกคนโชคดีทุกอย่างราบรื่นแล้วก็มีเจ้านายมาเลือกเยอะๆนะคะ ออซ้ายครับ แล้วก็ถ้านายจ้างมาเลือกขอให้เป็นนายจ้างดีๆโรงงานดีๆเงินปังๆรถ ออเนเน่ล่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ โอเคพี่ปาพี่ปุ๋ยครับ ขอให้นายจ้างเรียกกันเยอะๆนะลูกนะขอให้ได้เงินเยอะ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ เออ โอเคอ่ะและสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเนาะมีนายจ้างมาเลือกไวๆเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับมาเรียนเตรียมบินกับทางโซวอนชลบุรีด้วยกันนะครับผมขออวยพรและเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยครับผมมาเจอกันอีกรอบหนึ่งในคอร์สเตรียมบินนะ ๆแต่ก็เอาแน่นะ เจอกันวันนี้ค่ะบ๊ายบายโชคดีนะคะ